นี้เราก็มาอยู่กันแถวย่านท่าพระอาทิตย์นะครับชวนทุกคนมาดูไอเดียการรีโนเวทตึกแถวให้กลายเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะครับซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยก็เชื่อว่าจะได้ไอเดียในการรีโนเวทปรับปรุงพื้นที่เดิมรวมไปถึงการจัดการพื้นที่หรือว่าห้องขนาดเล็กๆนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่กับน้องออมนะครับก็เป็นอินทีเรียดีไซน์ของโครงการนี้ที่นี่ก็คือชื่อโรงแรมว่านิลาโอทาวค่ะนิลาโอทาวครับแล้วก็น้องออมเองจริงก็เป็นรุ่นน้องที่สถาปัตย์ด้วยใช่ครับเริ่มต้นเดี๋ยวให้ออมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่เดิมเนี่ย existing มันเป็นยังไงก็อันนี้คือเดิมทีมันเป็นตึกแถวทั้งหมดเลยก็คือถ้าที่เห็นเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด6ห้องเจ้าของเนี่ยเขาขายตรงนี้ที่ตอนแรกเริ่มเลยอ่ะชั้นล่างเนี่ยจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในสดค่ะแต่ว่าพอเราได้มาเนี่ยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในสดก็ย้ายไปข้างๆของเดิมเนี่ยด้านบนเขาจะเป็นพื้นที่ห้องเช่าค่ะก็คือเขาจะแบ่งเช่าเป็นแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้คนที่ทำงานแถวๆเนี้ยคือเขาเช่ากันค่ะซึ่งที่ออมซื้อมาก็จะเป็นตึกแถว2ห้องใช่2คูหามันประมาณสักกี่ชั้นนะฮะก็คือมีทั้งหมด5ชั้นรวมชั้นลอยด้วยหน้ากว้างอยู่ที่4เมตรค่ะเบละ4เมตรก็คือรวมทั้งหมด8เมตรแล้วก็ความลึกที่20เมตรแต่ว่ามีระยะล่นค่ะด้านหลังก็3เมตรแล้วก็ข้างหน้า2เมตรก็คือจะเหลือระยะตึก4เบเนี่ยอยู่ที่15เมตรค่ะแต่ว่าพื้นที่โดยรวมทั้งหมดของพื้นที่ก็40ตารางวาค่ะพื้นที่รวม40ตารางวานะครับแต่ถ้าเกิดจะแบ่งเป็น2คูหาก็คือคูหาละ20ตารางวาใช่ค่ะครับแล้วก็ทีนี้ให้ออมเล่านิดนึงว่าตอนมาเจอตึกแถวเดิมครั้งแรกสภาพเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันมีปัญหาอะไรที่มันแอบซ่อนอยู่ไว้ไหมค่ะก็ตึกเนี้ยมันอายุตึกประมาณ40ปีสภาพก็คือเหมือนเขาก็ไม่ได้มีการปรับปรุงหรืออะไรเงี้ยก็คือปล่อยตามสภาพตึกเลยค่ะก็ตอนมาถึงตอนแรกอ่ะก็โซมนิดนึงค่ะแต่ถามว่าเรื่องความแข็งแรงโครงสร้างอะไรก็ปกติค่ะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรามีการเก็บอะไรไว้บ้างแล้วก็มีอะไรที่เราทุบออกบ้างค่ะก็อันนี้พอมันเป็นตึกแถว2ตึกอะค่ะเรามีการรื้อถอนตัวผนังกั้นเพื่อเปิดให้โรงแรมมันเป็นเชื่อมต่อกันใช่ต้องเดิมทีตึกแถวอะเขาจะมีบันไดอยู่ด้านหลังทั้ง2ด้านเราก็จะต้องรื้อตัวนั้นออกเพราะว่าขนาดบันไดเดิมอะมันระยะความกว้างไม่ถึงตามกฎหมายซึ่งถ้ากฎหมายโรงแรมอะบันไดหนีไฟอะค่ะมันจะต้องกว้างพื้นที่โล่งอะ1.20 ชั้นพัก1.50 ค่ะซึ่งตึกแถวเดิมมันในระยะไม่ได้ค่ะเราก็เลยทำการรื้อบันไดเดิมทิ้งหมดเลยใช่แล้วก็มาสร้างบันไดใหม่ถูกต้องค่ะทีนี้หลักในการวางผังคร่าวๆหรือการจัดสเปซภายในเราจัดพื้นที่ของบันไดกับพื้นที่ห้องไว้แบบไหนและในแต่ละชั้นเนี่ยเราคิดสเปซมาเป็นยังไงบ้างค่ะก็พอวางแผนว่าเราจะทำเป็นโรงแรมเราก็เช็คข้อกฎหมายก่อนก็คืออย่างแรกเลยก็คือต้องมีบันไดหนีไฟค่ะแล้วก็อย่างที่2คือเราอยากจะทำก็คือเราต้องการให้มีลิฟต์เพราะว่าอันนี้มันเป็นตึก5ชั้นแล้วก็ต้องการเหมือนกับพื้นที่ตอนเนี้ย8 คูณ 15 เมตรเราพยายามจะจัดห้องพักให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ได้พื้นที่ที่มันแบบตอบโจทย์กับห้องพักโรงแรมที่ดีที่สุดค่ะซึ่งวิธีการวางผังหลักๆก็คือออมก็จะเอาตัวบันไดกับลิฟต์ไว้ตรงกลางแล้วก็พื้นที่ห้องจะเป็นหน้าหลังถูกต้องค่ะเพราะว่าอยากให้ห้องพักได้แสงธรรมชาติทุกห้องแล้วก็บันไดหนีไฟกับลิฟต์มาไว้ตรงกลางเพราะว่ามันจะได้ลดพื้นที่ circulation ในการที่แบบต้องเดินเวลาออกจากลิฟต์หรือขึ้นบันไดหนีไฟลงบันไดหนีไฟมาเนี่ยมันก็จะออกสู่ห้องพักหน้าหลังใช่แล้วในเรื่องของงานระบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างก็พอมันเป็นอาคารพาณิชย์เก่าเขาก็จะมีห้องน้ำแค่ด้านหลังค่ะแค่ชั้นล่างด้วยค่ะแล้วก็จะมีอยู่ที่ชั้น3ค่ะเราก็เลยพอเราทำเป็นโรงแรมเราก็ต้องเดินงานระบบใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเพื่อให้มันรองรับกับปริมาณคนที่มาพักที่มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องถ้าตึกเนี้ยก็คือจะมีชาร์ปอยู่ทั้งหมด3จุดค่ะเพื่อรองรับห้องข้างหลังห้องข้างหน้าฝั่งซ้ายแล้วก็ข้างหน้าฝั่งขวาค่ะทีนี้ให้ออมพูดถึงการเปลี่ยนแปลงภาษานิดนึงครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกับของเดิมซึ่งของเดิมก็คือเพื่อนบ้านข้างๆนี่คือเป็นอย่างนี้เลยมาก่อนใช่ค่ะก็คือถ้าดูจากของตึกเพื่อนบ้านนะคะอันนี้คือปราสาทเดิมค่ะแล้วก็เราก็ทำการปรับปรุงโดยการที่ว่าของเดิมเขาเป็นราวกันตกแบบทึบค่ะเราก็มีการเหมือนตัดออกแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นราวกันตกที่มันโปร่งขึ้นค่ะในห้องพักก็แขกสามารถเทควิวแล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาได้มากขึ้นครับ
แล้วก็ด้วยความที่เราชอบต้นไม้ อืม ค่ะ เราก็เลยมีการนำต้นไม้เนี่ยเหมือนเป็นตัวตกแต่ง อ่า ให้กับอาคารแทน ให้มันดูแบบสบายตา แล้วก็แบบมูทที่มันเป็นแบบโฮมมี่ขึ้น อืม ค่ะ ครับซึ่งจริงๆ feeling มันก็ดูแบบสดชื่นขึ้น ใช่ นะแล้วก็อย่างหนึ่งคือโทนสีที่เลือกใช้ก็จะเป็นโทนสีที่อ่อนลงด้วย ใช่ค่ะ อืม เราอยากให้อาคารมันดูโมเดิร์นขึ้นกว่าของเดิม ครับ เราก็เลยใช้สีโทนที่มันอ่อนสว่างขึ้น อืม ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ออมเล่าตั้งแต่พื้นที่โซนด้านหน้าชั้น1ตรงนี้นะครับซึ่งมีคาเฟ่อยู่เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันด้านในครับ ได้ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในคาเฟ่นะครับซึ่งพื้นที่ชั้น1ก็คือออมตั้งใจอยู่แล้วป่ะว่าจะเว้นไว้ให้สำหรับการแบบมี commercial space แบบนี้ ตอนที่เราได้ตึกนี้มาเราก็เลยตั้งใจว่าตรงนี้เราจะปล่อยเป็นพื้นที่เช่า อ่า ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีเป็นร้าน Sun Forest เข้ามาที่มาเช่าเป็นร้านกาแฟ อืม ค่ะ แล้วเราก็จะต้องเก็บทางเข้า อ่า สำหรับเข้าโรงแรมหน้ากว้างมันต้องแบบประมาณ2เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าตามกฎหมายเนี่ยทางเข้ามันต้องเคลียร์1.50 เมตรค่ะ เราก็ไม่อยากให้เหมือนมันเป็นทางเข้าแบบตรงๆแคบๆอะไรเงี้ยเราก็เลยมีไอเดียว่าเหมือนกับทำให้มันดูเป็น approach ที่มันรับกับหน้าถนน อืม ให้แบบคนที่เข้ามาเนี่ยเห็นทั้งประตูโรงแรมแล้วก็เห็นทั้งแบบร้านคาเฟ่ อ่า ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของทำผนังโค้ง อืม แล้วก็ตามกฎหมายมันจะต้องมีแรมป์ อืม เพราะว่าระดับพื้นที่มันไม่เท่ากับหน้าถนน อ่า ค่ะ เราก็เลยออกแบบให้แรมป์อ่ะมันสัมพันธ์ไปกับความโค้ง อ่า ของผนังร้าน ครับ ค่ะ ซึ่งจริงๆพอมันโค้งมันก็เปิดมุมมอง ใช่ approach ทางเข้าให้มันแบบกว้างขึ้นเลยนะ แล้วก็เหมือนกับร้านมันก็ดูน่าสนใจ น่าสนใจขึ้นด้วย มาก ครับ ทีนี้อินทีเรียข้างในของคาเฟ่ออมก็ออกแบบด้วย ใช่ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีหลายจุดที่น่าสนใจมากเดี๋ยวให้ออมค่อยๆเล่าไปแล้วกันนะฮะ ค่ะ เอาจากตัวผนังก่อนก็ได้ ซึ่งเราเห็นทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ ค่ะ ก็มันเป็นตึกที่แบบประมาณ40 ปีแล้วอะค่ะ อืม คือโครงสร้างมันยังเป็นผนังอิฐมอน อืม แดงอยู่ คือเรารู้ตรงนั้นเราก็เลยเหมือนกับอยากจะโชว์ texture โดยที่ไม่ต้องแบบตกแต่ง finishing อืม ค่ะ ครับ เราก็เลยเหมือนกับเปิดผนังให้โชว์เป็นผนังอิฐไป อืม ค่ะ แล้วก็เหมือนกับเล่นเรื่องของแบบโชว์แบบคาน อ่า ที่แบบเรากระเทาะพวกผิวฉาบออก ผิวฉาบ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยแบบไม้อัดกับ ต้นไม้ ครับ ค่ะ อืม ให้มันแบบเป็นสีที่มันล้อกับสีของโรงแรมด้วย อืม ค่ะ จริงๆมันก็จะมีความคอนทราสต์กันนะกับ texture ที่ดูขรุขระดิบๆหน่อย ค่ะ กับส่วนที่มันแบบอาจจะเนียบขึ้นมาหน่อย ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของวัสดุไม้ที่ออมเลือกมาก็จะเห็นว่าเป็นโทนสีเข้ม ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสีของไม้อัดจริง แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้จริงอะค่ะ ครับ เราก็ใช้วิธีเหมือนย้อมใสเลย อ่า ค่ะ มันก็เลยเป็นสีตัวนี้ที่มันตัดกับสีเขียว พอมันเป็นโทนที่ออกโทนเนี้ยมันก็ดูจะกลมกลืนกับสีอิฐอะไรมากกว่า ใช่ อื ค่ะ ม เพราะอยากให้มูดโดยรวมคือไม่ได้ตกแต่งแบบมาก คือเหมือนกับใช้สีวัสดุจริง อ่า ค่ะ แล้วก็จะเห็นการเลือกใช้วัสดุบางอย่างที่ดูน่าสนใจอย่างเช่นตัวลอนที่มันดูเหมือนเป็นลอนหลังคาใสๆนะ ค่ะ แต่เราก็เอามาปิด ใช่ ได้ขนาดนี้ ก็ด้วยความที่ผนังมันเป็นผนังโค้งอะค่ะ อืม พอถ้าเกิดมันจะกั้นเป็นกระจกใสเลยราคามันจะสูงมาก อืม อันเนี้ยเราก็ไปได้ไอเดียมาหลังคาใสใช้เป็นตัวกั้นสเปซ อืม ค่ะ แล้วก็จะมีแต่ส่วนตรงเนี้ยเรายอมเป็นกระจกนะ ค่ะ เพราะจริงๆมันเหมือนเป็นคือเมื่อกี้ที่มองจากข้างนอกอะ อืม มันก็ดูเป็นเฟรมที่สวยอาจจะเป็น ใช่ เราการถ่ายรูปหรืออะไรก็ตามแต่ ค่ะ ก็คือตั้งใจให้เหมือนเวลาคนที่เดินมาร้านนะคะ อืม เขาจะเห็นตัวกรอบเนี้ยมองเข้ามาในร้าน แล้วก็เห็นร้านชัดๆ ใช่มันเป็นแอปโพสให้ อืม ค่ะ ครับต่อเนื่องมาอย่างตัวโต๊ะอย่างนี้เองก็จะเห็นว่านี่ภาษาเราเป็นแบบกระเบื้อง ใช่ค่ะ ก็เหมือนอยากให้มันมีลูกเล่นนิดนึงไม่ใช่แค่แบบโต๊ะไม้อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เลยเหมือนเอากระเบื้องมาทำเป็นลายแพทเทิร์น ครับ แล้วก็ใช้ยาแนวที่เป็นสีเขียว อืม ตัดกับแบบให้สีมันเข้ากับร้าน อ่า ค่ะ จริงๆก็เริ่มเห็นสีเขียวแล้ว ซึ่ง ใช่ สีเขียวเนี่ยคือเป็นสีหลักของโรงแรมนะ ใช่ค่ะ อืมก็ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็มานั่งเล่นกินกาแฟได้ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจากตรงนี้จะให้ออมพาเข้าไปดูในโรงแรมกันครับ อันนี้เข้ามาก็จะเจอกับเป็นเหมือนโถงส่วนกลางนะโถงต้อนรับ ใช่ค่ะ ก็ชั้นหนึ่งอ่ะเราจะเป็น
ล็อบบี้ อืม ก็คืออันเนี้ยเราเป็น Airbnb เราก็เลยจะไม่มี reception คือแขกที่มาเนี่ยเขาก็จะเหมือนกดรหัสเข้ามาแล้วเขาก็มาเอากุญแจที่เคาน์เตอร์เช็คอินเอง ครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีลิฟต์ ใช่ ตรงนั้นเป็นบันไดหนีไฟ บันไดหนีไฟค่ะก็คือเหมือนกับเราจำกัดพื้นที่ที่เป็นแบบส่วนโถงกลางcirculation ที่แบบน้อยที่สุดค่ะก็ชั้นนี้ก็จะมีห้องสตาฟแล้วก็มีห้องพัก1ห้องที่อยู่ชั้น1 โอเคเดี๋ยวเอาพาไปดูครับ ตอนนี้ออมก็พาเข้ามาที่ห้องพักแรกนะครับของชั้น1ซึ่งชั้น1เนี่ยมีห้องเดียวเลยแล้วก็เป็นห้องที่มีสเปซพิเศษด้วยเพราะว่ามันจะเป็นดับเบิลรูมมีชั้นลอยด้วยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นให้ออมเล่าถึงคอนเซปต์การตกแต่งอินทีเรียโดยรวมของโรงแรมนี้ก่อนครับค่ะก็ด้วยที่โรงแรมเนี้ยเราเป็น Airbnb อะค่ะเราก็เหมือนวางคอนเซปต์ว่าเหมือนแขกมาก็คือเหมือนมาอยู่บ้านเพื่อนคือมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหมือนเป็นบ้านคือจะไม่ใช่แบบเหมือนมาโรงแรมที่ดูแบบว่าทางการอะไรเงี้ยค่ะอย่างห้องเนี้ยค่ะที่เป็นห้อง101อ่ะความสูงของฝ้ามันก็จะค่อนข้างเตี้ยอยู่ที่แบบ2 เมตร 10 เซนอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมีไอเดียที่จะทำเป็นห้องแบบ2 ชั้นพอเรามีเหมือนเป็นดับเบิลวอลลุ่มอ่ะมันก็ช่วยให้ห้องมันดูไม่อึดอัดค่ะแล้วก็ด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่าเหมือนกับเราต้องการให้เป็นแบบเหมือนบ้านแล้วก็กลุ่มแขกที่มาพักอ่ะเป็น Family Group หรือว่าเป็นกลุ่มเพื่อนค่ะห้องอ่ะเราก็จะมีการวางให้เหมือนกับมี living area ที่ใหญ่แล้วก็เหมือนกับมีส่วนของ pantry หรือโต๊ะทานข้าวไว้ในห้องให้แล้วก็จะมีห้องน้ำก็คือแยกทั้งส่วนที่เป็นห้องส้วมแล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะเพื่อที่ว่าเวลามาเป็นกรุ๊ปอ่ะคือมันจะได้ไม่ต้องมานั่งรอห้องน้ำกันค่ะอันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์ของห้องน้ำที่นี่ทั้งหมดคือทุกห้องจะเป็นแบบนี้เลยทุกห้องจะเป็นแบบนี้ซึ่งก็ดีนะเพราะสมมติมากัน 3-4 คนไม่ใช่ว่าคนนึงเข้าไปใช้แล้วว่าคนอื่นก็ต้องรอไปหมดเลยค่ะชั้นบนก็จะเป็นห้อง 2 bedroom ค่ะเราจะแบ่งเป็นห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่ที่สามารถแบบเสริมเตียงแล้วก็นอนได้ถึง6 คนค่ะด้วยความที่ชั้นนี้มันเป็นดูเพล็กซ์เราก็เลยเพิ่มห้องน้ำอีกห้องหนึ่งไว้ที่ชั้น2ด้วยเพื่อที่ว่าแบบตอนกลางคืนตื่นมาอะไรเงี้ยไม่ต้องเดินลงบันไดแต่ห้องน้ำข้างบนก็จะไม่ได้มีชาวเวอร์นะก็คือแค่เข้าห้องน้ำทำธุระตอนกลางคืนได้ใช่ค่ะแล้วก็ห้องนี้จะมีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกพื้นที่ด้านหลังได้ด้วยใช่ไหมค่ะก็คืออันนี้มันเป็นส่วนที่เป็นเซตแบ็กข้างหลังค่ะ3 เมตรเราก็เลยเหมือนทำเป็นสวนค่ะเพื่อที่ว่าห้องเนี้ยด้วยความที่ฝ้ามันเตี้ยเนาะเราก็พยายามเปิดช่องหน้าต่างให้มันเยอะที่สุดให้ห้องมันดูโปร่งแล้วก็เห็นสวนข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเบเนฟิตด้วยเพราะว่าแขกที่มาเป็นกลุ่มเขาก็จะชอบที่จะมีเหมือนกับพื้นที่สวนหรือพื้นที่ระเบียงซึ่งมันจะเป็นข้อที่แตกต่างจากโรงแรมทั่วไปก็ถือว่าเราก็จะเห็นความพิเศษของสเปซที่โรงแรมนี้มีมันก็จะมีความแตกต่างจากโรงแรมที่อาจจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะอันนั้นก็จะมีสแตนดาร์ดหรือมันมีความเป็นทางการแต่อันนี้พี่รู้สึกได้เลยว่าพอเข้ามามันจะเป็นอีกฟีลนึงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจากนี้จะให้ออมพาขึ้นไปที่ชั้นลอยซึ่งชั้นลอยก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลาง common area ค่ะที่เราแบบเตรียมใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับตอนนี้ออมก็พาขึ้นมาบนชั้น2นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางของทั้งโรงแรมเลยใช่ค่ะอันนี้เราก็เรียกว่า common area ก็คือเราจะแจ้งแขกเลยว่าชั้นเนี้ยคือสามารถแบบมาทำอาหารได้เราเตรียมครัวให้ค่ะแล้วก็เรามีเหมือนเป็นไลท์สแน็คแล้วก็เครื่องดื่มอย่างเงี้ยก็คือแขกสามารถแบบมาทานได้ตลอดค่ะแล้วก็เราจะมีเครื่องซักผ้าอบผ้าให้ด้วยฟรีหมดเลยใช่ก็ชั้นนี้เราก็จะมีตู้น้ำไว้ที่ชั้น2ด้วยเพราะว่าในห้องพักเราจะเตรียมเป็นเหยือกน้ำไว้ให้แขกก็เอาเหยือกน้ำมาเติมน้ำตรงนี้ได้ตลอดค่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะอันนี้เป็นห้องน้ำแล้วก็อันนี้คือความจริงเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยว่าอาคารสาธารณะจะต้องมีห้องน้ำที่เป็นสำหรับแฮนดิแคปค่ะ1 ห้องค่ะก็อาจจะมีขนาดที่กว้างหน่อยเดี๋ยวพื้นก็ไม่ได้มีการลดระดับเลยใช่ค่ะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนของหน้าต่างที่เปิดออกไปเราก็จะมองไม่เห็นตรงทางเข้านะเห็นร้านกาแฟนิดนึงเลยอันนี้ก็คือเราออกแบบหน้าต่างให้มันตรงกับชุดประตูด้านล่างชั้น1อะค่ะเวลามองขึ้นมามันก็จะเห็นเป็นตรงกันค่ะตรงนี้ก็คือเหมือนเปิดให้มันรับแสงธรรมชาติเข้าด้วยค่ะแล้วก็พอจะเห็นความเคลื่อนไหวของคนที่เดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการเจาะช่องเป็นวอลตรงนี้ขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ
เราก็จะเห็นทะลุ3 4 5ข้างบนได้เลยใช่ค่ะอันนี้ก็คือเหมือนเราอยากให้สเปซมันดูต่อเนื่องอ่ะคือด้วยความที่ตรงเนี้ยชั้น2ฝ้ามันเตี้ยมากอยู่ที่2.10 เมตรคือเราก็เลยเหมือนเจาะช่องตรงเนี้ยต่อเนื่องตั้งแต่ชั้น3ขึ้นไปเพื่อให้ตรงเนี้ยมันดูไม่อึดอัดมากครับค่ะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ออมพาขึ้นไปชั้น3ต่อครับได้ค่ะตอนนี้ก็เราขึ้นมาที่ชั้น3แล้วนะครับใช่ค่ะก่อนอื่นจะให้ออมเล่าให้ฟังก่อนว่าสเปซภายในของแต่ละชั้นตั้งแต่3ขึ้นมาถึง5เนี่ยจะมีการวางผังยังไงบ้างครับค่ะก็อันนี้ถัดจากชั้น2ขึ้นมาก็จะเป็นส่วนห้องพักก็คือชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น3ก็จะมีห้องพัก3ห้องค่ะจะเป็นห้องเล็ก2ห้องข้างหน้าแล้วก็ห้องใหญ่ข้างหลัง1ห้องค่ะส่วนชั้น4เราจะมีห้องพัก2ห้องเป็นห้องใหญ่ข้างหน้า1ห้องแล้วก็ห้องใหญ่ข้างหลัง1ห้องแล้วก็ชั้น5เราก็จะมีเหมือนชั้น3เลยเลยเอาเหมือนกันคือ3ห้องค่ะก็คือข้างหน้าเล็ก2ข้างหลังใหญ่1ใช่ค่ะครับแล้วก็ทุกๆชั้นเนี่ยก็จะมีการเจาะเป็นวอยแบบนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเกิดเราเอาบันไดหนีไฟกับลิฟต์ไว้ตรงกลางอะค่ะมันทำให้คอริดอร์ห้องพักอะมันไม่มีแสงเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางเราก็เลยตั้งใจที่จะสร้างวอยตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นสกายไลท์ที่ชั้นบนค่ะให้เหมือนกับแสงอะมันสามารถลงมาที่คอริดอร์คือไม่ให้มันรู้สึกมืดแล้วก็ให้มันรู้สึกแบบเชื่อมต่อคือเหมือนโปร่งอะไม่อึดอัดมากเพราะว่าเอาจริงๆตรงเนี้ยพื้นที่มันเล็กมากค่ะแต่พี่คิดว่าดีเลยนะการที่เจาะตรงเนี้ยเพราะมันทำให้แบบทุกอย่างมันไม่อึดอัดเลยค่ะแล้วก็แต่ละชั้นก็สามารถจะมองลงมาได้บางทีเพื่อนอยู่ข้างล่างหรือเปล่าใช่บางทีก็เห็นแขกเขาก็จะมีการแบบเรียกกันอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าจริงๆการที่เราเจาะแบบนี้เนี่ยมันก็มีผลต่อโครงสร้างชัดเจนเหมือนกันใช่ไหมค่ะก็ตรงเนี้ยความจริงตรงกลางตึกอะเราเจาะเยอะมากอย่างบันไดหนีไฟอะคือต้องเหมือนกับตัดพื้นออกทั้งแผ่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเสริมตอกเสาเข็มใหม่เพื่อรองรับโครงสร้างบันไดค่ะส่วนลิฟต์ก็เหมือนกันก็คือเหมือนต้องลงเสาเข็มใหม่เพราะว่ามันต้องรับโครงสร้างของปล่องลิฟต์อะค่ะที่แบบต้องเป็นผนังหนา2ชั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงกลางพอเราเจาะวอยตรงนี้เหมือนกันเราก็เลยต้องเสริมโครงสร้างบีมที่พี่แก๊ปเห็นที่เป็นสีเขียวอ่ะก็คือจะเป็นบีมที่รับตรงจุดที่ว่าเราเจาะวอยตรงนี้ออกค่ะแล้วก็อันนี้ที่เราเล่นโค้งอ่ะก็คือเหมือนเราล้อมาจากหน้าอาคารที่เหมือนกับราวกันตกมันมีความโค้งเนาะเราก็ไม่อยากให้เหมือนมันแบบเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างแคบพอเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นมุมอะค่ะอันนี้เราก็เลยเหมือนพยายามทำให้มันโค้งคือโฟลว์ของการเดินแขกมันก็ลื่นไหลครับแล้วก็อย่างตรงนี้เองก็จะเห็นว่าเล่นเป็นช่องแบบอาร์คโค้งเหมือนกันนะใช่ก็เลยเหมือนความลงใช่ไหมค่ะก็คือเหมือนพยายามล้อฟอร์มโค้งค่ะแล้วก็โถงลิฟต์อะค่ะคือเนื่องจากเราคุมงบเนาะเราก็พยายามใช้วัสดุที่มันเหมือนกับไม่ได้เป็นราคาสูงแต่ว่า impact ของมันแบบค่อนข้างเยอะค่ะอย่างที่พื้นอะเราก็เหมือนพยายามเล่นแพทเทิร์นเพื่อให้มันไม่ดูแบบว่าน่าเบื่อเป็นแบบ random pattern ส่วนของพื้นนี่คือมันเป็นแผ่นที่เป็นหินขัดใช่เป็นกระเบื้องค่ะแต่ว่าเราเลือกเป็นให้มันดูเป็นลายหินขัดค่ะแต่ก็จะเลือกสีมีขาวเทาดำนะแล้วก็ปูสลับกันไปมาใช่ค่ะแล้วก็ผนังเนี่ยผนังของโถงลิฟต์อะค่ะเราก็มีการเหมือนทำ texture เพิ่มค่ะมันก็จะไม่ต้องกุ finishing เข้าไปแต่ว่ามันได้ texture อันนี้คือมันก็ต้องมีอุปกรณ์หรือมีอะไรที่คล้ายๆกับเรามาทำให้มันเกิดเป็นร่องก็คือให้พี่ผู้รับเหมาแบบใช้เกลียงขูดลายให้ค่ะครับก็ถือว่ามันก็จะมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเข้าไปดู1ห้องบนชั้น3ก็จะเป็นห้องด้านหลังตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นห้องไซส์ใหญ่ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ออมพาไปดูค่ะตอนนี้ออมก็พาเข้ามาดูห้องชั้น3นะครับซึ่งจะเป็นห้องทางด้านหลังอย่างที่เราคุยกันไปเนี่ยก็คือห้องทางด้านหลังจะเป็นห้องใหญ่หมดเลยครับก็จะเห็นว่าไซส์ก็ใหญ่โตจริงแต่ว่าเดี๋ยวให้เล่าการวางผังนะครับเพราะว่าจริงๆเข้ามาห้องน้ำจะอยู่เจอก่อนเลยในข้างหน้าเลยค่ะก็คือเราต้องการให้เหมือนกับห้องเนี้ยคือกลุ่มคนที่มาพักนอนได้4คนค่ะเราก็เตรียมเหมือนกับห้องน้ำแยกอย่างที่เคยเล่าให้พี่แก๊ปฟังว่า
ห้องน้ำสำหรับคนที่มาอยู่กันหลายๆคนนะเราต้องการแบบแยกส่วนอาบน้ำแล้วก็ส่วนห้องสุขภัณฑ์กันแล้วก็จะมีของ pantry แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ให้ก็มีพื้นที่นั่งรวมตัวกันค่ะฝั่งนี้ออมทำเป็นแบบ bay window นะใช่ค่ะหลอกพื้นที่ว่าถ้าเกิดแบบมันเป็นแค่หน้าต่างห้องก็จะมีความแคบแต่ว่าพอเราเพิ่ม bay window เข้าไปก็เหมือนมันได้ฟังก์ชันของที่นั่งเพิ่มด้วยแล้วก็เหมือนเป็นมุมคอร์เนอร์ที่แบบคนมานั่งถ่ายรูปหรือนั่งดูวิวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงอย่าง bay window ก็จะเห็นว่าใช้ในหลายๆห้องเหมือนกันนะใช่คือที่เนี่ยเราอยากทำบ้านที่ไม่มีที่บ้านเราจริงๆก็ถือว่ามันก็เป็นแบบ experience ที่เราจะแบบได้สัมผัสประสบการณ์ที่มันแตกต่างจากอยู่บ้านปกติค่ะหรือว่าอย่างเช่นแบบเตียงบังเบสอย่างเงี้ยที่บ้านไม่มีอย่างเงี้ย family เด็กๆก็จะชอบมากค่ะแล้วก็แบบถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนเขาก็จะชอบที่เป็นบังเบสเพราะว่ามันก็จะนอนสบายได้นอนแยกกันอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วก็ในแง่การตกแต่งก็จะเห็นว่าก็จะเป็นโทนสีแบบดูส่องสว่างนะก็เน้นโทนสีขาวเป็นหลักแล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้สีเข้มบ้างสีอ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างพื้นอันนี้เป็น SPC ใช่ค่ะก็คือเราด้วยความที่ว่าอันนี้เราทำกันเองเรามีการคุมงบประมาณค่ะผนังส่วนใหญ่เราจะเป็นผนังทาสีเรียบแต่ว่าเราใช้เน้นบางจุดในการตกแต่งผนังอย่างเช่นแบบผนังกุกระเบื้องหรือว่าผนังหัวเตียงที่เหมือนกับใช้เป็นแบบผนังรอนสำเร็จรูปค่ะในการแบบว่าช่วยสร้างแบบฟินิชชิ่งบางส่วนค่ะโดยที่แบบมันติดตั้งได้เร็วแล้วก็ไม่ต้องการแบบโครงเยอะค่ะจริงๆมันก็จะเป็นเหมือนบางส่วนที่แบบเน้นแอคเซนต์ขึ้นมาแล้วก็ตัดเพื่อให้ผนังมันดูไม่เรียบเกินไปใช่ค่ะบางส่วนของโครงสร้างเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการเสริมเป็นแบบว่าเหล็กเข้ามาใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้อย่างที่เล่าตอนต้นก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่บันไดเดิมของตึกอะค่ะพอเรารื้อตรงนี้ออกเราก็เลยต้องทำหล่อพื้นขึ้นมาใหม่เสริมคานบีมเข้าไปค่ะครับจริงๆอย่างที่เราเห็นผนังที่เป็นเฉียงๆอยู่นี่มันก็คือเป็นโครงสร้างบันไดเดิมอย่างคูหาเรามันจะเป็นบันไดสองข้างมันก็เลยจะเห็นทั้งสองด้านเราก็เก็บตรงนี้เอาไว้แล้วก็ใช้วิธีเหมือนใส่รูปใส่อะไรตกแต่งเข้าไปค่ะครับแล้วก็อย่างเรื่องของ lighting ครับจริงๆ lighting ด้วยความที่อันนี้เป็นตึกเก่าแล้วเราต้องการให้ซีลิ่งในห้องมีความสูงที่สุดเราก็เลยเลือกที่จะทำฝ้าแค่บางส่วนก็คือจะเป็นฝ้าอยู่ในห้องน้ำที่เป็นงานระบบเพื่อซ่อนงานระบบต่างๆแต่ว่าในส่วนของ living room หรือห้องพักอะค่ะเราก็เลยเลือกจะใช้เป็น track light ให้มันครอบสเปซไปแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าไฟจะส่องไปที่จุดไหนค่ะโดยที่ไม่ต้องมาเดินท่อไฟแบบไปตามจุดต่างๆของดาวไลท์ค่ะอันนี้เราก็เหมือนเดินมาที่จุดเดียวเลยค่ะมันก็จะลดความเห็นท่อไฟในห้องครับแล้วก็อันนี้ก็มีเป็นเหมือนชิงช้าด้วยเนาะค่ะก็อันนี้เราใส่ไว้ให้เหมือนมันแบบสร้างคาแรคเตอร์ให้ในห้องคือให้มันดูมีกิมมิคจุดถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยค่ะเวลามีเด็กมาเขาก็จะชอบค่ะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในห้องก็เหมือนกันคือเราพยายามเลือกที่ให้มันเสริมคาแรคเตอร์ห้องนี้มันจะดูรอบๆนิดนึงค่ะก็จะมีเหมือนเป็นหลักลังปืนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เราตั้งใจใส่เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวซะเยอะเพราะว่ามันจะได้ดูฟีลเหมือนเป็นบ้านคือมันจะได้ไม่ดูแบบตกแต่งมากจนเกินไปคือจุดที่เราบิวอินอย่างเดียวก็คือจะเป็นส่วนครัวค่ะเพื่อให้แบบว่าแขกมาใช้งานได้สะดวกค่ะอย่างนี้ก็คือเราก็ติดล้อเพิ่มเติมใช่คือความจริงรังมันก็จะมาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาซ้อนแล้วก็ใส่ล้อค่ะอย่างพวกนี้คือไปหาซื้อจากที่ไหนยังไงครับอันนี้ไปจตุจักรโซนที่มันใช่ตึกแดงที่มันแบบขายของเก่าอะไรเงี้ยค่ะครับโอเคฮะก็เดี๋ยวจากนี้ให้ออมพาขึ้นไปดูชั้นบนต่อครับได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องบนชั้น4นะครับซึ่งออมพามาดูเป็นทางฝั่งด้านหน้าบรรยากาศก็จะเห็นวิวทางถนนข้างหน้าเลยใช่แล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยานิดนึงครับการดีไซน์ห้องที่เป็นทางฝั่งด้านหน้าแล้วก็ชั้น4มันจะมีความแตกต่างจากชั้น3กับชั้น5นิดนึงตรงที่ว่า3กับ5เนี่ยฝั่งด้านหน้าจะเป็น2ห้องเล็กใช่ไหมใช่แต่ชั้น4เนี่ยเป็นห้องใหญ่เลยใช่ค่ะก็คือเหมือนเรามีไอเดียว่าเรามีห้องเล็กแล้วท
ที่เป็นแบบ4คนเราก็อยากจะมีห้องที่เหมือนกับเป็น 2 bedroom เพราะว่าบางทีเขาก็จะมาเหมือนเป็นกรุ๊ปอะเขาก็ต้องการเหมือนแบ่งห้องแต่ว่ายังได้แบบ living area อยู่ในห้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าห้องเนี้ยเราก็เลยเหมือนกับเชื่อม2ตึกเข้าด้วยกันเป็นห้องใหญ่ค่ะแล้วก็มีการแบบเซตผนังตรงเนี้ยค่ะให้ถอยเข้ามาจากระยะผนังตึกเพื่อให้มันกลายเป็นระเบียงออกไปนั่งได้ด้วยก็เนี้ยก็จะเป็นเบเนฟิตที่ว่าถ้าเกิดมาที่เนี้ยก็จะมีระเบียงค่ะแล้วก็มีบอกพี่ว่าห้องนี้เนี่ยไซส์มันคือ43ตารางเมตรเองซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคอนโดเนี่ย43จริงๆก็อาจจะทำเป็นแบบ1 bedroom ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะให้เล่านิดนึงว่าการวางผังวางแปลนยังไงทำไมมันถึงยังทำ 2 bedroom ได้แล้วก็เนี่ยมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็น common อย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้คือพอพื้นที่จำกัดอ่ะเราก็เลยยกพื้นช่วยอย่างอันนี้คือห้องเล็กอะค่ะเราจะมีการเหมือนยกพื้นขึ้นมาให้สูงแบบจากพื้น90 เซนเลยเพื่อให้พ้นระยะของเคาน์เตอร์ครัวออกมาคือห้องอ่ะเขาก็จะเหมือนกับสามารถได้แสงธรรมชาติด้วยแล้วก็เทควิวด้วยความรู้สึกก็จะไม่อึดอัดมากแล้วก็พอตรงช่วง90ข้างล่างค่ะก็ทำเป็นที่แขวนเสื้อไปด้วยเลยก็คือสามารถเก็บกระเป๋าแล้วก็แขวนเสื้อผ้าได้ค่ะจริงๆพอยกพื้นมาแบบนี้ก็ทำให้ตัวห้องมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหมือนแคบหรืออึดอัดนะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเทียบกันกับที่ออมบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ยกพื้นแล้วเราทำเป็นเตียงมาเนี่ยวิธีการจัดอาจจะแบบมันก็จะยากนิดนึงมันจะยากใช่แล้วห้องมันก็จะยิ่งดูเล็กแล้วก็พอพื้นที่ส่วนที่ถัดมาตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบโต๊ะกินข้าวได้ทำงานได้ใช่ไหมครับมีเป็นโซฟาลิฟวิ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มี pantry เล็กๆเราก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ช่วยเหมือนกันก็คือเรามีโซนที่เป็นครัวแล้วก็ต่อมาเป็นแบบเป็นเบนช์ที่นั่งค่ะเพราะว่าถ้าเกิดวางเก้าอี้4 ตัวเลยมันก็จะดูแบบเยอะอะเฟอร์นิเจอร์เต็มห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตรงนี้มันก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ค่ะทีนี้ถัดจากพื้นที่ส่วนแรกเราจะมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับเสานี้ก็จะเป็นเสาที่อยู่กลางห้องเลยแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเสาที่แบ่งระหว่างตึกแถว2 คูหาใช่ค่ะแล้วก็ความจริงตรงนี้มันจะมีปัญหาด้วยว่าพอเราทำห้องที่เป็นการเชื่อม2 ตึกเข้าด้วยกันมันจะมีเรื่องของระดับพื้นของทั้ง2 ตึกเดิมที่มันไม่เท่ากันค่ะอันนี้เราก็เลยต้องเปลี่ยนฟินิชชิ่งช่วยเพื่อทำปรับระดับพื้นคือตึกเนี้ยตรงนี้จะเตี้ยกว่าก็เลยปูกระเบื้องค่ะเพื่อให้มันมาจบกับ SPC ที่มันบางกว่ามันบางกว่าใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าพอมันเป็นพื้นที่ที่เป็น living dining บางทีอาจจะเลอะกว่ากระเบื้องก็ทำความสะอาดง่ายกว่าค่ะก็เหมือนเป็นการแบบแบ่งพื้นที่ไปในตัวด้วยแล้วก็ใช่เรื่องการใช้งานตรงนี้ก็ทำความสะอาดง่ายกว่าครับแล้วก็อีกครึ่งนึงก็จะเป็นอีก1 ห้องนอนนะครับค่ะพื้นที่ไม่ใหญ่เหมือนกันเราก็เลยใช้เป็นผนังโครงเหล็กกับกระจกเพื่อให้ห้องมันดูโปร่งแล้วก็ลดความหนาของกำแพงลงไปแล้วก็ privacy ด้วยการใช้ผ้าม่านแทนค่ะแล้วก็ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนี้นะครับค่ะยังเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมค่ะก็คือเหมือนกับแบ่งห้องอาบน้ำห้องส้วมแล้วก็อ่างล้างมือแยกกันก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยใช่เดี๋ยวจากตรงนี้จะให้ออมพาไปดูอีก1 ห้องบนชั้น4จะเป็นทางด้านหลังก็เป็นห้องไซส์ใหญ่เหมือนกันใช่ค่ะแต่ว่าก็จะวางแปลนคนละแบบเลยใช่ไหมใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้ก็มาอยู่อีก1 ห้องบนชั้น4เป็นทางฝั่งด้านหลังนะครับใช่ค่ะถ้าให้เทียบกันก็คือไซส์มันจะเหมือนกับชั้น3เลยใช่แต่ว่าการจัดวางผังนี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าเกิดเป็นชั้น3เมื่อกี้ค่ะมันจะเป็นลักษณะของ Family Room คือเราตั้งโจทย์ว่าเหมือนกับให้เป็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่มาพักแต่ว่าห้องนี้เราตั้งโจทย์ว่าเหมือนกับให้มันดูแบบ Luxury ขึ้นอยากให้เหมือนอาจจะเป็นคู่รักมาซะส่วนใหญ่แต่ว่าเราก็ยังมีคอนเซปต์ว่าคือสามารถนอนได้4อยู่ค่ะก็คือจะมีโซฟาเบดอยู่ให้ด้วยแต่ว่าห้องนี้ข้อแตกต่างจากชั้น3ก็คือเราจะมีวางเลเยอร์ที่เหมือนกับมันเป็นโอเพนแปลนมากขึ้นค่ะก็คือเหมือนมีเตียงแล้วก็มีส่วนห้องอาบน้ำที่เหมือนกับมีอ่างอาบน้ำครับก็คือมีอ่างให้แล้วแต่ว่าก็ยังมีแบบห้องที่เป็นชาวเวอร์ให้ด้วยใช่ค่ะครับแล้วก็จะมีส่วนของ living room แล้วก็มีส่วนของ pantry มีให้เหมือนเดิมครับค่ะอยากให้เล่าให้ฟังถึงตัวโต๊ะที่อยู่ตรงนี้ครับจริงๆมันเหมือนเป็นรูปผสมนะจะบอกว่าเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานก็ได้หรือเป็นแบบไอแลนด์ก็ได้แล้วก็ดูแล้วรู้สึกได้เลยว่านี่น่าจะมีการดีไซน์เองเพราะมันเหมือนมีฟังก์ชันมีอะไรบางอย่างที่มันดูแบบเหมือนเป็นการคัสตอมมาเลยค่ะก็อันนี้คือใช่คือเราเหมือนกับมีเคาน์เตอร์ครัวแล้วเราก็ต้องการทำตรงนี้ให้เป็นพื้นที่กินข้าวด้วยหรือว่านั่งทำงานด้วยค่ะก็เลยไม่อยากให้มันดูเป็นแบบโต๊ะ
ต๊ะธรรมดาอะไรเงี้ยมีลูกเล่นในการแบบว่าใช้หินสลับกับไม้ไม่ให้มันดูแบบแข็งเกินไปแล้วเราก็มีทำฟังก์ชันเพราะว่าอันเนี้ยความจริงห้องเนี้ยเราวางแผนเผื่อเป็นลองสเตย์ด้วยคือแขกที่มาอยู่อ่ะเขาก็จะได้สามารถแบบมีพื้นที่ใช้สอยในการวางจานวางอะไรได้เต็มที่หน่อยค่ะตรงขาด้านล่างก็มีชั้นที่วางของได้นะใช่ค่ะแต่ตรงนี้เราก็ไม่อยากให้มันดูเถอะทะเราก็เลยเหมือนทำให้มันเป็นเหมือนเสาเอียงๆอะไรเงี้ยค่ะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่อยากถามคือเสาที่อยู่ตรงกลางห้องเนี่ยมันไซส์ค่อนข้างใหญ่กว่าห้องอื่นค่ะแล้วก็ลักษณะของมันก็จะไม่เหมือนห้องอื่นที่เหมือนเรากระเทาะแล้วก็จะมีแบบใช่โชว์เปลือยไปค่ะก็คืออันนี้มันมีเรื่องราวว่าแบบเหมือนกับพอเราทำการกระเทาะโชว์เปลือยไปแล้วอ่ะก็คือวิศวกรเขาก็มาเห็นว่าเหมือนกับสภาพเสาอ่ะมันเสื่อมสภาพเหมือนมันมีการกร่อนของเส้นเหล็กที่ข้างในอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแนะนำให้เราเหมือนกับเสริมโครงสร้างเข้าไปก็เลยเหมือนต้องหล่อเสาตัวเนี้ยขึ้นมาใหม่ค่ะตอนทำก็คือมีการแบบต้องเอาเสามาค้ำก่อนแล้วก็เหมือนกระเทาะตัวปูนอันเนี้ยออกใหม่หมดเลยค่ะแล้วก็เทหล่อใหม่ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าห้องนี้มันจะไม่ได้เป็นเสาตัวเปลือยค่ะซึ่งจริงๆอย่างถ้าเกิดว่ามีใครที่ต้องทำลักษณะแบบนี้กับบ้านหรืออาคารที่รีโนเวทมันก็อาจจะมีวิธีการตกแต่งเสาเพิ่มก็ได้นะอาจจะหาอะไรมากรุหรือว่าทำสีทำอะไรเพิ่มเติมต้องค่ะครับแต่ว่าอันนี้เราอยากโชว์เปลือยเราก็เลยเหมือนหล่อโชว์ไปเลยค่ะแล้วก็ห้องนี้ก็ถ้าให้เล่าก็คือมันจะคล้ายๆกับตรงโถงลิฟต์อะค่ะคือด้วยความที่มันเป็นห้องใหญ่แล้วเราก็คุมงบประมาณด้วยการที่แบบว่าไม่ติด finishing เพิ่มอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับทำผนัง texture เหมือนกันก็คือทำให้เป็นผนังหลักไปเลยคือยาวต่อเนื่องไปจนถึงห้องน้ำเลยค่ะแล้วก็มีส่วนผนังที่เหมือนเราเล่นเป็นโค้งขอบมนด้วยค่ะตรงนั้นก็คือความจริงตรงนั้นอะช่วงทางเดินมันจะแคบมากอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเหมือนทำให้ผนังมันโค้งค่ะเพื่อเปิดให้ทางเดินตรงนั้นอะมันยังไม่อึดอัดมากค่ะจริงๆอย่างวิธีการที่เราทำโค้งเนี่ยก็จะเห็นในหลายๆส่วนเลยนะใช่ความจริงห้องอาบน้ำทุกห้องจะมีผนังโค้งอยู่ก็คือเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าพอพื้นที่เราจำกัดห้องน้ำที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยเราก็รู้สึกว่ามันดูธรรมดาน่าเบื่ออะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนเพิ่มผนังนึงให้มันเป็นโค้งค่ะเพื่อที่ว่าลดซอกมุมด้วยแล้วก็ความรู้สึกตอนเข้าไปมันก็ดูมีอะไรแตกต่างจากห้องน้ำปกติค่ะครับแล้วก็อยากจะให้ออมพูดถึงการดีไซน์ห้องขนาดเล็กที่มีอยู่2ห้องด้านหน้านะครับจริงๆเราอยากจะเข้าไปดูข้างในเหมือนกันแต่พอดีว่ามีแขกอยู่นะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าไอเดียในการที่จัดการสเปซเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ออมจะคิดจากอะไรครับค่ะก็อย่างห้อง2ห้องข้างหน้าเนี่ยห้องที่เล็กที่สุดคือพื้นที่20ตารางเมตรโอ้ครับค่ะเราก็มีการเหมือนจัดให้มันใช้พื้นที่ได้เต็มที่อ่ะโดยการที่เรายกพื้นห้องขึ้นก็ทำระดับให้มันรวมฟังก์ชันไปกับระดับของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือค่ะก็คือล้างมือได้ด้วยแล้วก็หรือจะแบบเป็นพื้นที่นั่งทำงานไปด้วยเพื่อเหมือนกับ manage ฟังก์ชันในห้องให้มันได้แบบว่าใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ด้วยความที่พอเราแบ่งสเปซของพื้นยกที่เป็นส่วนของห้องนอนแล้วก็ส่วนที่พื้นเป็นส่วนแต่งตัวกับห้องน้ำอะค่ะมันก็จะช่วยให้เหมือนกับคนไม่รู้สึกว่าส่วนเปียกกับส่วนแห้งอะไรเงี้ยค่ะเหมือนคล้ายๆเป็นการแบ่งสเปซของส่วนพักผ่อนกับส่วนที่เป็นห้องน้ำหรือแต่งตัวไปด้วยใช่ค่ะครับเป็นจุดหนึ่งที่พี่ว่าเวิร์กเลยเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนระดับแล้วก็นอกจากเปลี่ยนระดับจะสร้างความแตกต่างของพื้นที่แล้วเนี่ยพอมีตัวเคาน์เตอร์ที่เป็นทั้งอ่างทำงานได้กินข้าวได้เนี่ยมันก็เป็นการรวมฟังก์ชันที่หลากหลายเข้ามาด้วยกันนะใช่ค่ะก็ทำให้20ตารางเมตรเนี่ยมันฟังก์ชันครบอ่ะถึงแม้พื้นที่จะน้อยก็ตามแล้วก็อีก1ห้องนะครับห้อง502นะคะมันจะเป็นห้องที่เราคอนเซปต์ว่าต้องการให้นอนได้4คนค่ะห้องนี้พื้นที่อยู่ที่25ตารางเมตรค่ะความจริงมันต่อมาจากห้อง501แค่นิดเดียวเองคือเหมือนเพราะว่ามันจะได้ติ่งตรงนี้ของวอยเป็นส่วนของห้องอาบน้ำกับห้องส้วมค่ะพอมันเป็น4คนอ่ะแต่พื้นที่มันเล็กมากอ่ะเราก็เลยทำเป็นบังเบดมีการเหมือนกับเว้นช่วงให้เป็นเหมือนเป็นส่วนของ living นิดนึงให้คนเหมือนแบบมีพื้นที่นั่งนิดนึงค่ะแล้วก็ถ้าเฟอร์นิเจอร์ในห้องอ่ะคือเราจะพยายามทำให้มันโปร่งที่สุดเพ
ราะว่าเรารู้ว่าห้องมันเล็กแล้วแขกที่มา4 คนน่ะเขามีกระเป๋ามีอะไรที่เขาต้องการ อย่างทีวีอ่ะเราก็จะไม่ได้มีแบบเป็นฐานทีวีเราทำเป็นเสาให้ทีวีมันดูลอยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเปิดให้พื้นห้องอ่ะมันกว้างที่สุดค่ะแล้วก็เรามีการทำ partition แบ่งระหว่างห้องนอนกับโซนห้องน้ำค่ะด้วยความที่เราไม่อยากให้มันดูเป็นผนังทึบๆอะเราก็มีการใช้ผนังกระจกลอนเข้ามาช่วยค่ะแล้วก็เหมือนกับมีการเว้นผนังนิดนึงเพื่อให้แบบห้องมันดูแบบต่อเนื่องกันแต่ว่ามันก็มีความ privacy ของมันด้วยค่ะครับซึ่งถึงแม้จะเป็นห้องไซส์เล็กเนี่ยแต่ทั้ง2ห้องนี้ออมก็จะแยกส่วนที่เป็นวางโถสุขภัณฑ์กับชาวเวอร์ไว้ด้วยกันได้ค่ะก็คืออันนี้มันจะเป็นคอนเซ็ปต์ของทุกห้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นแขกที่มาพักถึง4 คนอ่ะเขาก็คนนึงอาบน้ำคนนึงเข้าห้องน้ำคนนึงแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แย่งกันครับค่ะหลังจากที่ได้ดูโรงแรมเรียบร้อยครับอยากจะให้ออมแชร์มุมมองว่าแบบบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้เสมอบางทีอาจจะวางแผนมาแบบนึงใช่ไหมแต่สุดท้ายต้องมาเปลี่ยนหน้างานใช่ค่ะก็คือเหมือนกับตอนออกแบบอะเราก็วางเลเยอร์ว่าห้องพักตำแหน่งเคาน์เตอร์ครัวอยู่ตรงนี้หรือว่าทีวีอยู่ตรงนี้แต่พอมาหน้างานจริงอะก็คือกับด้วยข้อจำกัดของแบบมีคานโครงสร้างเดิมค้างไว้อยู่เราไม่สามารถเดินท่อหรือท่อไฟฝังผนังมาได้เราก็จะต้องแบบแก้ปัญหาโดยการเหมือนกับก่อช่องชาร์ปเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เดินท่อตรงนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเลเยอร์หน้างานไปด้วยหรือว่าพื้นที่ที่เราสำรวจวัดมาว่าได้ระยะเท่านี้แต่พอหน้างานมันมีความเออร์เลอร์ของแบบผนังเดิมหนากว่าที่เราคิดหรือบางกว่าที่เราคิดเราก็ต้องมีการเบิ้ลผนังเพิ่มหรืออะไรเงี้ยค่ะคือระยะมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนมันทำให้กระทบกับเลเยอร์เราก็ต้องมีแก้ปัญหาหน้างานครับจริงๆตรงนี้คือนอกจากเราต้องมีปรับเปลี่ยนแบบหน้างานได้ไวแล้วจริงๆผู้รับเหมาเองก็น่าจะมีส่วนในการช่วยได้เยอะเหมือนกันใช่ค่ะเขาก็จะมีแนะนำเหมือนกันว่าถ้าเดินมาทางนี้ไม่ได้พี่ลองทำเหมือนแบบพอกผนังออกมาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยเราด้วยค่ะก็ต้องคุยกันหน้างานตลอดความจริงคืองานรีโนเวทมันต้องเข้ามาดูหน้างานครับเพราะมันก็จะเป็นงานแก้ปัญหาซะเยอะนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีผู้รับเหมาที่ดีไว้ใจได้แล้วก็สามารถจะแนะนำเทคนิคอะไรต่างๆมันก็จะดีแบบดีขึ้นไปอีก